โจชิโมดะสุดยอดนักแข่งมอเตอร์ครอสแห่งยุครู้จักกับโจชิโมดะนักแข่งมอเตอร์ครอสหัวใจสิงห์จากโอกินาวะประเทศญี่ปุ่นเริ่มต้นเส้นทางจากสนามแข่งในบ้านเกิดสู่การแข่งระดับโลกในสหรัฐความฝันที่ผลักดันเขาคือต้องการสร้างประวัติศาสตร์ในวงการมอเตอร์ครอสชิโมดะเริ่มแข่งในญี่ปุ่นและในช่วงเวลาหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากทีมในประเทศญี่ปุ่นจนกระทั่งเขาตัดสินใจย้ายมาแข่งขันในสหรัฐอเมริกาเพื่อโอกาสที่ดีกว่าในการพัฒนาฝีมือและการก้าวสู่การแข่งขันระดับสูงในคลาส 250cc ของ AMA Supercross และ AMA Motocross โจชิโมดะกลายเป็นนักแข่งที่โดดเด่นด้วยเทคนิคสุดเฉียบและพลังที่ไม่ยอมแพ้จนได้รับการยอมรับจากทั้งแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการเป็นตัวจริงของการแข่งที่น่าจับตามองเตรียมตัวพบกับการแข่งที่เร้าใจที่เต็มไปด้วยความเร็วและความท้าทายไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับตัวยงหรือเพิ่งเข้าวงการอย่าลืมติดตามและสนับสนุนโจชิโมดะร่วมแชร์แรงบันดาลใจและจิตวิญญาณนักสู้ไปกับเราคลิกติดตามตอนนี้แล้วลุยไปพร้อมกันขอ